แม้จีนจะทำการค้ากับดินแดนต่างๆมาหลายพันปีทว่าเส้นทางสายไหมโบราณเส้นทางการค้าจากจีนผ่านเอเชียกลางไปยังยุโรปเริ่มได้รับการพัฒนาอย่างจริงจังในสมัยราชวงศ์ฮั่นเมื่อราว200ปีก่อนคริสตกาลแล้วรุ่งเรืองถึงขีดสุดในช่วงราชวงศ์ถังราวปี618ถึง907สินค้าไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ผ้าไหมจากจีนแต่ยังรวมถึงภาชนะเครื่องเคลือบกระดาษและแม้แต่ดินปืนส่งขายไปยังแดนไกลพร้อมกับนำสินค้าแปลกใหม่ทั้งรถม้าวายหรือแม้แต่นกกระจอกเทศและแรดกลับมายังเมืองจีนโดยระหว่างทางที่เป็นจุดแวะพักในเมืองต่างๆก็ได้เกิดการหลอมรวมทางวัฒนธรรมอย่างค่อยเป็นค่อยไปคลิปนี้อับดุลไฮทูบชวนมาศึกษาประวัติศาสตร์ผ่านการรวบรวมเอา10มหานครโบราณบนเส้นทางสายไหมที่ในอดีตนั้นเคยเป็นเมืองขนาดใหญ่และมีผู้คนอาศัยอยู่จำนวนมากค้าขายกันอย่างคึกคักมาก่อนไปติดตามกันครับฉางอันจุดเริ่มต้นของเส้นทางสายไหมเป็นเมืองหลวงเก่าแก่มีประชากรมากกว่า1 ล้านคนเป็นหนึ่งในมหานครโบราณที่ใหญ่ที่สุดในโลกดึงดูดชาวต่างชาติให้เดินทางมาที่นี่โดยเฉพาะในยุคที่รุ่งเรืองที่สุดคือสมัยราชวงศ์ถังในช่วงคริสตศตวรรษที่ 7-9 ที่มีความหลากหลายทางศิลปะวัฒนธรรมและการค้าฉางอันแบ่งตลาดหลักในเมืองออกเป็น2 ส่วนฝั่งตะวันออกสำหรับชนชั้นสูงชาววังและขุนนางส่วนฝั่งตะวันตกสำหรับชาวบ้านทั่วไปที่ซึ่งสามารถพบเจอสินค้าจากต่างประเทศมากมายไม่ว่าจะเป็นอัญมณีสมุนไพรเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเรื่อยมาจนถึงยาหายากเป็นจุดที่คาราวานสินค้าเดินทางมาถึงเมืองฉางอันในปัจจุบันก็คือเมืองซีอานซึ่งเปลี่ยนชื่อในสมัยราชวงศ์หมิงตั้งอยู่ในมณฑลซานซีและเป็นที่ตั้งของสุสานจินซีฮ่องเต้กับกองทัพทหารดินเผาอันหลือลั่นนั่นเองตุนหวงเป็นเมืองโบราณเก่าแก่ที่ห้อมล้อมด้วยหุบเขาสูงใหญ่แห้งแล้งมีระเบียงเหอซีเป็นที่ราบแคบๆยาวกว่า900กิโลเมตรเปรียบเสมือนโอเอซิสกลางทะเลทรายราว121ปีก่อนคริสตกาลกองทัพของจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้แห่งราชวงศ์ฮั่นเอาชนะชนเผ่าเร่ร่อนทรงหนูได้สำเร็จตุนหวงและระเบียงเหอซีจึงกลายเป็นศูนย์กลางของการเดินทางจุดแวะพักที่อุดมสมบูรณ์บนเส้นทางสายไหมตุนหวงยังเป็นจุดแรกที่พุทธศาสนาเดินทางมาถึงจีนในช่วงราชวงศ์จินราวปี265ถึง462พระภิกษุนามเล่อจุนได้มาปฏิบัติธรรมที่ถ้ำบนหน้าผาซึ่งต่อมาก็คือถ้ำโมเกาหรือถ้ำพระพุทธรูปพันองค์มีการสร้างถ้ำต่างๆตลอดจนแกะสลักพระพุทธรูปสร้างประติมากรรมและโบราณวัตถุทางพุทธศาสนาจำนวนมากเพิ่มเติมรวมไปถึงจิตรกรรมฝาผนังอย่างต่อเนื่องเป็นงานพุทธศิลป์อันล้ำค่าและในปี 1900 ยังมีการค้นพบวัชระปรัชญาปารมิตาสูตรคัมภีร์โบราณหรือพระสูตรที่เก่าแก่ที่สุดในโลกของศาสนาพุทธมหายานพิมพ์ขึ้นในปี 868 เป็นภาษาจีนลงบนม้วนกระดาษยาว 5 เมตรที่มีผู้นำมาซุกซ่อนเอาไว้แต่น่าเสียดายที่คัมภีร์นี้ปัจจุบันอยู่ที่ British Library หอสมุดในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษคัสกาเมืองที่ตั้งสุดเขตแดนตะวันตกของจีนเชื่อมต่อกับเอเชียกลางเป็นเมืองแวะพักสำคัญบนเส้นทางสายไหมก่อนและหลังคาราวานสินค้าเดินทางผ่านทะเลทรายทากรามากันคัสกาจะเป็นจุดตัดสำคัญที่นักเดินทางสามารถเลือกเดินทางไปยังเมืองอื่นๆได้ทั้งทางเหนือและทางใต้จักรพรรดิฮั่นอู่ตี้แห่งราชวงศ์ฮั่นเคยใช้เมืองคัสกาเป็นจุดแวะพักหลังจากทำสงครามช่วงชิงม้าพื้นเมืองของอาณาจักรต้าหวันเรียกขานกันว่าม้าสวรรค์หรือม้าเหงื่อโลหิตเป็นพันม้าที่มีขนาดใหญ่วิ่งเร็วอดทนเหมาะแก่การรบและยังมีลักษณะพิเศษคือมีเหงื่อออกมาเป็นเลือดม้าชนิดนี้ยังเป็นม้าต้นตระกูลของสายพันธุ์อักฮันเทกกี้สัญลักษณ์ประจำชาติของเติร์กเมนิสถานในปัจจุบันเป็นม้าที่มีผิวหนังบางมีเส้นเลือดฝอยจำนวนมากเมื่อออกแรงหนักเลือดจะสูบฉีดจนเหมือนกับเหงื่อออกมาเป็นเลือดคัสกาเป็นเสมือนโอเอซิสที่มีชาวอุยกูร์อาศัยอยู่มาช้านานและเป็นคนส่วนใหญ่ในพื้นที่แต่ปัจจุบันชาวอุยกูร์กลับกลายเป็นชนกลุ่มน้อยของประเทศจีนที่อาศัยอยู่ในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ที่มีข้อพิพาททางความคิดและประเด็นด้านสิทธิมนุษยชนในเรื่องศาสนาและความพยายามปรับทัศนคติของชาวอุยกูร์ปรากฏให้เห็นอยู่เป็นระยะ มาราแคนดาคือชื่อเมืองหลวงของอาณาจักรซอกเบียอานา
ตั้งอยู่บนที่ราบทางตะวันตกของเทือกเขาอาลายกษัตริย์อเล็กซานเดอร์มหาราชพิชิตมาราแคนดาได้ในช่วง329ปีก่อนคริสตกาลก่อนที่ในเวลาต่อมาจะถูกเจงกิสข่านรุกรานในต้นศตวรรษที่13และกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิติมูริดในศตวรรษที่14ภายใต้ในการปกครองของพระเจ้าติมูและเปลี่ยนชื่อเมืองเป็นซามาคันซึ่งหมายถึงเมืองแห่งป้อมปราการตามภาษาเปอร์เซียโบราณชาวซอกเดียอาน่าค้าขายกับราชวงศ์ถังของจีนบนเส้นทางสายไหมแลกเปลี่ยนสินค้าหรูหราระหว่างกันอาทิอัญมณีงานโลหะและเครื่องแต่งกายที่สวยงามมาราแคนดาจึงเป็นเมืองการค้าที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียในช่วงศตวรรษที่ 6-8 ด้วยความที่มีการเปลี่ยนผู้ปกครองอยู่บ่อยครั้งจึงทำให้ดินแดนนี้เป็นเบ้าหลอมทางวัฒนธรรมที่หลากหลายทั้งทางภาษาและศาสนาปัจจุบันมาราแคนดาหรือชามาคันเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอุซเบกิสถานชาวกรีกโบราณเรียกขานเมืองนี้ว่าแบคทราเป็นเมืองหลักของอาณาจักรแบคเทียตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเบลได้รับการขนานนามว่าเป็น Mother of Cities แม่แห่งเมืองต่างๆด้วยเพราะมีความสำคัญทางการค้าในภูมิภาคนี้และอเล็กซานเดอร์มหาราชได้เคยรุกรานดินแดนแห่งนี้และสมรสกับล็อกซานเจ้าหญิงของเมืองในช่วงศตวรรษที่ 7 ก่อนที่ชาวอาหรับจะรุกรานเปอร์เซียแบคทราหรือเบลเป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางศาสนาพระถังซัมจั๋งซึ่งเดินทางไปยังชมพูทวีปเพื่ออัญเชิญพระไตรปิฎกกลับจีนก็เคยเดินทางผ่านเมืองนี้มีหลักฐานปรากฏเป็นวัดเจดีย์และมีพระในศาสนาพุทธที่ทำหน้าที่เผยแผ่ศาสนาที่เมืองนี้ยังถือเป็นศูนย์กลางของศาสนาโซโรอัสเตอร์ของชาวเปอร์เซียก่อนที่ศาสนาอิสลามเข้ามาในพื้นที่ตามชาวอาหรับและในยุคของเจงกิสข่านเบลก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่ถูกทำลายราบเป็นหน้ากลองปัจจุบันยังปรากฏร่องรอยของโบราณสถานให้เห็นอยู่บ้างในรูปแบบของเมืองเก่าตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศอัฟกานิสถานเมิร์ฟเมืองที่เป็นโอเอซิสในทะเลทรายคาราคูมมีความสำคัญในฐานะจุดเชื่อมโยงระหว่างเอเชียกลางกับจักรวรรดิเปอร์เซียโบราณในช่วงศตวรรษที่ 12 เมิร์ฟมีความสำคัญไม่แพ้ดามัสกัสแบกแดดหรือไคโรในฐานะศูนย์กลางแห่งศาสนาอิสลามและตั้งอยู่บนเส้นทางสายไหมไม่ว่าจะเป็นยุคของเปอร์เซียอย่างอาเคเมนิดพาเทียนซัสซานิดและชาวเติร์กเซลจุกที่อพยพมาในยุคหลังก็ล้วนทิ้งร่องรอยแห่งอารยธรรมเอาไว้ที่เมิร์ฟทั้งในรูปของการวางผังเมืองป้อมปราการพระราชวังหรือวิหารที่มีความสำคัญทางศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งป้อมเอิร์กคาลาที่มีอายุเก่าแก่นับย้อนไปได้ถึง600ปีก่อนคริสตกาลและป้อมขนาดใหญ่คิสคาลาที่สร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 7-8 เมิร์ฟเป็นอีกหนึ่งเมืองที่ถูกเจงกิสข่านทำลายล้างจนถึงขั้นสิ้นสูญอารยธรรมและไม่มีการฟื้นคืนกลับมาปัจจุบันเมิร์ฟเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ในประเทศเติร์กเมนิสถานเทซีฟอนเคยเป็นทั้งเมืองหลวงของจักรวรรดิพาเทียนและซัสซานิดทั้งยังอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิโรมันเป็นระยะตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำไทกริสสัญลักษณ์สำคัญของเทซีฟอนคือทักคลัสราท้องพระโรงของจักรวรรดิซัสซานิดที่ยังคงเหลือให้เห็นเพดานทรงโค้งขนาดใหญ่ที่สร้างด้วยอิฐซึ่งนับเป็นหนึ่งในซุ้มโค้งแบบแผ่นเดียวต่อเนื่องโดยไม่มีเสาค้ำยันที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์คือ100ฟุตหรือ 30.48 เมตรและเป็นต้นแบบของสถาปัตยกรรมแบบเดียวกันนี้ในรุ่นต่อๆมาเช่นเดียวกับอีกหลายเมืองในแถบนี้ที่ในที่สุดก็ถูกกองทัพอาหรับรุกรานและกลายเป็นฐานแห่งกองกำลังมุสลิมในดินแดนเปอร์เซียตะวันออกปัจจุบันเทซีฟอนอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงแบกแดดประเทศอิรักพาไมราเป็นเมืองโอเอซิสริมขอบทะเลทรายซีเรียเชื่อมต่ออ่าวเปอร์เซียของเอเชียกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนของยุโรปเริ่มเป็นศูนย์กลางทางการค้าบนเส้นทางสายไหมตั้งแต่ศตวรรษที่ 1พ่อค้านำผ้าไหมเครื่องเคลือบและสมุนไพรมาแลกเปลี่ยนกับแก้วสีย้อมผ้าและไข่มุกที่หาได้ในแถบนี้ผู้คนยกย่องให้พาไมราเป็นไข่มุกแห่งทะเลทรายเมืองจึงขยายตัวอย่างรวดเร็วภายใต้การปกครองของโรมันและใช้เวลาไม่ถึง200ปีก็ขึ้นสู่จุดสูงสุดในภูมิภาคนี้ในช่วงศตวรรษที่ 3ราชินีเซโนเบียแห่งพาไมราได้อาศัยจังหวะช่วงที่จักรวรรดิโรมันเริ่มอ่อนแอประกาศตัวเป็นอิสระแต่งตั้งตัวเองเป็นจักรพรรดินีและออกรบด้วยตนเองพยายามขยายอาณาจักรไปยังดินแดนข้างเคียงก่อนที่ในท้ายที่สุดนั้นจะพ่ายแพ้ให้กับจักรวรรดิโรมันที่มาเอาคืนแต่ราชินีเซโนเบียก็ได้ชื่อว่าเป็นนักรบทะเลทรายผู้กล้าหาญอย่างมากในยุคนั้น
เรื่องราวของพระนางเพิ่งจะได้รับเป็นที่ประจักษ์เมื่อไม่นานมานี้โดยในปี 1957 คนงานสร้างท่อส่งน้ำมันใต้ดินและไปพบกับสุสานของพระนางโดยบังเอิญและแม้โรมจะทำลายพาลไมราด้วยความโกรธแค้นองค์ราชินีแต่หลักฐานของสถาปัตยกรรมก็ยังคงอยู่สืบมาจวบจนเกิดสงครามกลางเมืองในซีเรียเมื่อกลุ่มกบฏได้ใช้อาวุธหนักทำลายโบราณสถานสำคัญในเมืองลงหลายแห่งดามัสกัสอีกหนึ่งเมืองค้าขายสำคัญบนเส้นทางสายไหมที่ปัจจุบันอยู่ในประเทศซีเรียเป็นเมืองโบราณที่มีผู้คนอาศัยอยู่อย่างต่อเนื่องมานานนับหมื่นปีมีแม่น้ำบาราดาไหลผ่านเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญสำหรับหล่อเลี้ยงพื้นที่กึ่งทะเลทรายและเหมาะกับงานย้อมผ้าไหมที่ต้องการใช้น้ำจำนวนมากดามัสกัสเป็นแหล่งแปรรูปผ้าไหมที่มาจากจีนและเปอร์เซียมาตั้งแต่ปี 115 โดยจะนำมาย้อมสีตกแต่งรวมไปถึงการทอลายพิเศษขึ้นมาใหม่ให้เหมาะกับรสนิยมของชาวโรมันที่ชื่นชอบสีม่วงและสีแดงเข้มเรียกว่าผ้าดามัสและนำไปตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปก่อนที่จะส่งไปขายที่กรุงโรมดามัสกัสยังคงมีโรงแรมที่ด้านล่างเปิดโล่งสำหรับให้สัตว์พักอาศัยส่วนด้านบนเป็นห้องพักสำหรับพ่อค้าคาราวานสินค้าหลงเหลืออยู่หลายแห่งตั้งอยู่ใกล้กับลานขายสินค้าและซุกหรือตลาดเก่าแก่โบราณที่ยังคงใช้งานมาจนถึงปัจจุบันนอกจากนี้ยังมีมัสยิดแห่งราชวงศ์อุมัยยะห์มหามัสยิดแห่งดามัสกัสหนึ่งในมัสยิดที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในโลกสร้างขึ้นตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 8ปิดท้ายเส้นทางสายไหมกันที่คอนสแตนติโนเปิลสถานีสุดท้ายปลายทางดินแดนที่ตะวันออกพบตะวันตกก่อนข้ามไปยังทวีปยุโรปท่าเรือสำคัญที่ทะเลดำต้องผ่านออกไปสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนคอนสแตนติโนเปิลหรือเมืองอิสตันบูลของตุรกีในปัจจุบันเป็นทั้งอดีตเมืองหลวงของจักรวรรดิโรมันตะวันออกไบแซนไทน์จักรวรรดิออตโตมันและประเทศตุรกีชื่อเมืองคอนสแตนติโนเปิลนี้ใช้กันมาตั้งแต่ปี 330ก่อนจะเปลี่ยนเป็นอิสตันบูลในปี 1453 และแม้ปัจจุบันเมืองหลวงของตุรกีคืออังการาแต่อิสตันบูลก็ยังคงเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศตั้งแต่อดีตคอนสแตนติโนเปิลเป็นศูนย์กลางการค้าและท่าเรือที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเป็นด่านศุลกากรและที่สามารถพบการแลกเปลี่ยนสินค้าในทุกรูปแบบตั้งแต่ทรัพยากรจากธรรมชาติอย่างไม้เมล็ดพืชแร่ธาตุไปจนถึงสินค้าหรูหราเส้นทางสายไหมในอดีตไม่ได้เป็นเพียงแค่ถนนเส้นเดียวที่มุ่งตรงจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดหมายปลายทางแต่เป็นเครือข่ายของเส้นทางที่อาจมีการเชื่อมโยงระหว่างเมืองใกล้เคียงและอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้หากเกิดปัญหาสงครามแย่งชิงดินแดนเมื่ออาณาจักรหรือผู้ปกครองเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่หัวใจสำคัญคือเกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าและวัฒนธรรมเช่นเดียวกับโครงการ1แถบ1เส้นทาง Belt and Road Initiative ที่จีนได้เริ่มขึ้นมาใหม่ในปัจจุบันโดยมีแรงบันดาลใจจากเส้นทางสายไหมในอดีตเพื่อกระตุ้นการค้าการลงทุนและขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจในเวทีโลก CBD Daily Oil มีส่วนประกอบหลักจากสารสกัด CBD น้ำมัน MCT และวิตามิน E ซึ่งมีคุณสมบัติที่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายและลดความวิตกกังวลแนะนำให้ใช้ครั้งละ1มิลลิลิตรครับโดยหยดใต้ลิ้นหรือผสมกับเครื่องดื่มจะช่วยลดความเครียดและส่งเสริมการนอนหลับที่มีคุณภาพมากขึ้นผู้ใช้หลายท่านพบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วอาการคิดฟุ้งซ่านหรือความกังวลก่อนนอนลดลงทำให้สามารถนอนหลับได้ง่ายขึ้นครับแล้วเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันครับ